การออกเสียงพยัญชนะไทย 44 ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอละคัง งองู จอจานชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ตอชะดา ตอปะตะ ถอฐาน ทอนามมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพัน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า